จำได้เลยว่าเดย์2ของการถ่ายทำคิวแรกที่ผมได้เสียน้ำตาไปกับการเล่นไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วครับ ช็อตทุกบ่ายสองนะไม่รู้เป็นอะไร เวลาเดิมเวลาถันเมื่อวานก็บ่ายสองก็ช็อตไปทีนะ อาจจะเป็นซีนใหญ่ซีนยาวใช่ไหม ไม่รู้เป็นอะไร นี่ว่าทุกครั้งที่คิวในการแสดงมันเยอะมันต้องพึ่งพาไดนามิกของอารมณ์ในการขึ้นลงอะไรเงี้ยแต่พอรวมไดนามิกในฉากด้วยรวมกันเป็น2อย่างมันก็เลยโฮลำบากคือน้องเป็นนักแสดงใหม่อาจจะทำอะไรซับซ้อนเยอะยังไม่ได้อะไรเงี้ยก็ค่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้หลังจากที่เราได้ร้องไห้ไปแล้วเหมือนแบบการได้ปล่อยอะไรสักอย่างออกจากตัวเราครับปล่อยความเครียดปล่อยอะไรสักอย่างออกมาผมรู้สึกว่าหลังจากนั้นผมก็เริ่มเป็นตัวเขาขึ้นมาเรื่อยๆตัวแรกคือตัวนี้เด็กๆไปไหนกันถ้าสมมติว่าเนี่ยเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงงอะไรอย่างเงี้ยต้องเรียกเลยเรียกพี่อ๊อฟขออีกทีอะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรบ้างแล้วมันไม่มีตัวได้แค่พี่อ๊อฟอีกทีอะไรนะเปิดหัวใหม่นะหายออกยาวๆส่งเสียงอีกทีก็คือเข้าใจน้องนะเพราะว่าคือคำสั่งมันเยอะอ่ะพอเดินเข้าไปในฉากอ่ะมันแบบอินเนอร์ก็ต้องเอาคิวก็ต้องแม่นทางแสงหันหน้าดีเทลหลายอย่างอะไรเงี้ยพอบางทีมันบ่ายแล้วอ่ะมันก็เหมือนแบบมันอ่องอ่ะกระเป๋ากลับบ้านเลยหยิบกระเป๋ากลับบ้านพอเห็นเฮ้ยมาไปพวกเราหัวหน้าไปเราไปเว้ยมาเลยวนมาเราจะได้มาหาท่านตรงนี้พอเราก็งงพองงเราก็แบบชอบขยี้ตัวเองว่าแบบไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะหนีไปร้องไห้แต่ว่าเข้าใจน้องกดดันมิกเป็นคนแบบชอบกดดันตัวเองว่าแบบอยากทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยช่วงวันที่4หรือที่5ที่ผมแบบมันมีซีนหนึ่งที่ผมต้องไปนั่งรอนั่งเข้าซีนอะไรเงี้ยเขากำลังเซตฉากเซตไฟอยู่แล้วก็นั่งรอผมก็จำได้ผมนั่งกับพื้นแล้วผมก็หันไปมองที่ลานไม้แล้วอยู่ๆผมก็รู้สึกว่าเหมือนผมเป็นเทียนอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบอินจนน้ำตาไหลอยู่ๆแค่นั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ได้คิดถึงอะไรเลยแค่แบบว่าถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้เราเป็นเทียนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราก็มันอินจะนอกซีนแล้วบางทีชอบเล่นแบบแต่มันเป็นธรรมชาติดีเวลาที่มันเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยแต่ก็จะต้องบอกว่าเข้าซีนมึงเอาความเล่นเข้าไปไม่ได้นะไม่ใช่คาแรคเตอร์ของหัวหน้าภูอะไรเงี้ยก็จะคอยเตือนอะไรเงี้ยครับก็มาดูว่าใช้ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปดูในซีนแล้วเพราะไกลตัวมากอันนี้ไม่เอาเพราะว่ามันคือกวนตีนแต่ดูแต่แบบมีมุมแบบก็เป็นมนุษย์ที่กวนตีนแต่ก็ดุแล้วไม่ได้ดุกับนิ่งๆกวนตีนนิ่งๆเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะพอปลายหางลึกๆถ้ามันไม่ได้อยู่ในซีนที่โมโหอ่ะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นโกรธมันก็ควรจะทิ้งความเรียกว่าอะไรวะrelation ในเชิงพระเอกในเอกไว้บ้างว่าแบบไม่ได้อาบน้ำไม่ใช่เหรอไงไปไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยการเตรียมทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่ตอนมันถ่ายจริงมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดไว้ทุกอย่างมันมีทั้งความกดดันจากพี่ออฟพุ่มกับแล้วก็โลเคชั่นด้วยแล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคอนโทรลให้ได้เราต้องคีปคาแรคเตอร์ให้เป็นภูผาได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้สำหรับผมที่ยากก็คือผมต้องมีความติดดินมีความจะได้แบบเข้าหาชาวบ้านได้มีความแบบกลมกลืนกับชาวบ้านได้ครับขี่ปลาเอาไปแล้วไปคงเทได้ ยากที่สุดของการเป็นหมอน้ำเราต้องยกตัวเองจากที่เราอายุแค่26ให้มันขึ้นไปมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นส่วนตัวเนี่ยเราห่างไกลกับคำว่าหมอมากก็เลยรู้สึกว่าคนที่เคยเรียนแพทย์มาคนที่มีความคิดที่อยากเป็นแพทย์อาสาเนี่ย
เขามีความคิดยังไงเขาวางตัวยังไงครับมันเลยรู้สึกว่าช่วงแรกมันจะยากหน่อย เจอนี่ก็หายใจจบไปอย่างนี้วันเราต้องเจอเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็อะไรเงี้ยอย่างนี้ปลอดภัยแล้วมึงว่า ไอ้ว่าบทเนี้ยค่อนข้างยากมากสำหรับไอ้นะแต่ว่าไอ้ก็ตั้งใจแบบอยากให้คาแรคเตอร์เนี้ยมันออกมาชัดที่สุด ซึ่งเรื่องเนี้ยพอเป็นครูอาสาที่เราตั้งใจจะอยู่ตรงนั้นเองอะเราต้องเป็นคนที่ค่อนข้างกล้า แล้วก็แข็งแกร่งมากเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิง แต่ว่าตัวอ้ายเองเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะแรงน้อยพูดเบาการอยู่กับเด็กๆเนี่ยอ้ายเป็นคนรักเด็กชอบเล่นกับเด็ก แต่ว่าเราก็ไม่เคยจะต้องไปควบคุมเด็กจำนวนหลายๆคน ซึ่งมันก็มีความท้าทายที่เราต้องปรับคาแรคเตอร์ให้เราดูลุยขึ้น นอกจากสอนหนังสือแล้วนะคะครูที่นี่ก็มีหน้าที่เป็นผู้ดูแลเรื่องกับข้าวกับปลาให้นักเรียนด้วย เพราะว่าเรามีครัวที่อยู่ติดกับห้องเรียนกันเลยทีเดียวเชียว ก็ระหว่างที่กำลังสอนอยู่ แล้วก็นักเรียนทำกันบ้านครูก็วิ่งมาจุดไฟพอไฟเริ่มขึ้นตั้งหม้อน้ำปุ๊บครูวิ่งกลับไปสอนต่อแล้วก็วิ่งกลับมาอีก ตอนที่อ่านบทแล้วก็มาเวิร์กช็อปพี่อ๊อฟก็พยายามช่วยให้เราหาคาแรคเตอร์ทอฝันเนี่ยจนเจอเพราะว่าค่อนข้างต่างกับตัวเองมาก พอจะเจอทางเนี่ย ไอ้ว่าไอ้เข้าใจนะ คิดว่าถ้าเป็นชีวิตจริงน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ไทยประมาณไหนสมมตินึกเป็นไอ้น้ำตาลนะน้ำตาลเราถ้าเวลามันจะต้องเจอเด็กๆแบบเนี้ยมันจะเอายังไงอย่างนี้หรอวะเพราะฉะนั้นเวลามันเจอเด็กแซวหรือเวลามันจะอินฟูไว้มันจะนึกออกว่ามันความที่มันจะติดตลกความที่มันจะกล้าอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็จะคอยแบบหาแบบนี้นะลองหารูปคนที่เขาอยู่เป็นครูอาสาบนดอยซิว่าเขาเป็นยังไงไหนพอมีอะไรมาเชื่อมโยงกับเราได้บ้าง ก็ช่วยได้เยอะมากๆ